ไอเทมใหม่สำหรับใครที่กวาดบ้านเท่าไหร่ฝุ่นก็ไม่หมดสักทีต้องเจอนี่เลยเครื่องดูดฝุ่นจากแบรนด์ Electric ใช้งานก็ง่ายมากแถมสะดวกเส้นผมลายฝุ่นเศษฝุ่นเนี่ยบอกเลยว่ากำจัดได้อยู่มากคือตั้งแต่ใช้เครื่องนี้มาเนี่ยรู้สึกว่าด้ามจับเนี่ยเขาทำมากระชับถนัดมือมากแถมแรงดูดของเครื่องเนี่ยก็แรงมากแล้วที่มันเลิศไปกว่านั้นเนี่ยก็คือตัวเครื่องเนี่ยเปิดปิดสะดวกมีหน้าจอแสดงสถานะมีไฟบ่งบอกอยากได้ความแรงระดับไหนเนี่ยก็เลือกได้เลยตัวเครื่องเนี่ยมีน้ำหนักเบามากถือได้ด้วยมือเดียวเศษฝุ่นตามซอกตามมุมเนี่ยเก็บเรียบพื้นที่ไหนเข้าไม่ถึงอย่าบอกเลยเครื่องเนี่ยช่วยได้ดูดแล้วเศษฝุ่นเศษขยะก็มากองรวมกันตรงนี้บอกเลยเครื่องเดียวเอาอยู่